ทยตระหนักแห่งการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขมหาชนท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ยังมีน้ำวันนี้เป็นเรื่องของคนกรุงเทพครับเป็นเรื่องของการกักเก็บน้ำส่วนเกินน้ำใช้แล้วลงไปใต้ดินไม่ใช่เพียงแค่เก็บน้ำไว้เฉยๆการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครได้อย่างดีด้วยขณะเดียวกันคนต่างจังหวัดอาจจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวพันกับตัวเองแต่เรื่องของน้ำนั้นมันเชื่อมโยงกันเป็นระบบและถึงตัวท่านผู้ชมด้วยครับบนความแออัดของการจราจรบนความเป็นเมืองบนพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมมากที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมีบ้านหลังหนึ่งไม่กลัวน้ำท่วมดูอย่างผิวเผินแล้วบ้านหลังนี้ก็เหมือนกับบ้านทั่วไปบนถนนสุขุมวิทแต่เมื่อพิจารณาให้ดีจะเริ่มเห็นรายละเอียดแตกต่างรางน้ำฝนขนาดใหญ่รายรอบทั่วทุกชายคาท่อน้ำฝนใหญ่มีปลายท่อลงสู่บ่อพักขนาดใหญ่ทั่วบ้านคันซีเมนต์เตี้ยที่ทำให้พื้นที่รอบบ้านคล้ายเป็นลำธารขนาดเล็กและบ่อน้ำขุดคล้ายบ่อบาดาลที่มีท่อเชื่อมต่อไปสู่ถังพักน้ำลูกใหญ่ลูกเล็กณจุดนี้เหล่านี้คือส่วนประกอบที่ทำให้บ้านหลังนี้ไม่กลัวน้ำท่วมและไม่เพียงเท่านั้นแม้น้ำประปาจะหยุดไหลนานกว่า 2-3 วันที่นี่อาจจะเป็นแห่งเดียวบนถนนสุขุมวิทที่ไม่เดือดร้อนกับเรื่องราวที่น่าจะเดือดร้อนที่สุดอย่างนี้วิธีของผมก็คือว่าเก็บน้ำไว้ในดินนะฮะเพราะว่าบริเวณนี้โดยธรรมชาติแต่เดิมเนี่ยมันเป็นที่ชุ่มน้ำอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเรามาสร้างเมืองอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ขยายเมืองออกไปจนกว้างใหญ่ไพศาลมากมายแล้วเราก็เทปูนทับข้างบนมันก็เหมือนทำดินให้กลายเป็นหินไม่หมดแต่ว่าข้างล่างเนี่ยที่เป็นดินเนี่ยมันยังมีดินอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าผมใช้ดินเป็นที่เก็บน้ำผมก็ย้อนกลับไปหาธรรมชาตินั่นเองกรรมวิธีเริ่มต้นโดยการขุดบ่อซับน้ำธรรมดาเอาวงซีเมนต์ซ้อนลงไปเป็นบ่อลึกประมาณ 2-3 เมตรเอาหินและทรายใส่รอบๆเพื่อให้น้ำซึมเข้ามาและเนื่องจากบ่อนี้มีวัตถุประสงค์ต่างจากบ่อทั่วไปตรงที่ต้องการให้มีหน้าที่หลักคือกักเก็บน้ำที่มีมากยามหน้าฝนจึงเพิ่มให้มีทางน้ำวิ่งลงได้โดยตรงอย่างสะดวกฝนที่ตกลงในบริเวณบ้านจะลงสู่บ่อและกระจายสู่ได้เกือบ 100% โดยนำพื้นดินและทั้งน้ำจากรางน้ำบนหลังคาที่ถูกชะลอไว้ก่อนหากเป็นช่วงฝนตกแรงด้วยแก้มลิงในจุดต่างๆของบ้านบ่อน้ำธรรมดาที่ดูไม่ลึกนักบ่อนี้ยังไม่เคยแห้งน้ำเลยหลังจากใช้มาเป็นเวลา 4-5 เดือนแล้วคิดเป็นตัวเลขประมาณได้ว่าใช้น้ำไปหลายหมื่นลิตรเมื่อมีแรงดูดขึ้นก็จะมีน้ำใต้ดินจากแหล่งอื่นไหลสู่จุดนี้โดยธรรมชาติน้ำจากบ่อจะถูกสูบไปรดต้นไม้ได้โดยตรงทางหนึ่งส่วนอีกทางหนึ่งผ่านถังกรองเพื่อบำบัดให้น้ำมีความใสและสะอาดมากขึ้นเพื่อนำไปใช้ในส่วนของถังชักโครกทั้งหมดภายในบ้านผมก็สูบขึ้นมาสูบตัวสีฟ้าเนี่ยสูบเข้าไปใส่ในถังนี่มีทรายอยู่40 เซนเพื่อกรองสิ่งสกปรกแล้วก็เลี้ยงจุลินทรีย์ไว้ที่เหนือผิวทรายอันนี้ภาษาเทคนิคเขาใช้ภาษาเยอรมันเขาเรียกชมุตเด็กแค่แปลว่าผ้าห่มสกปรกซึ่งผ้าห่มสกปรกเนี่ยเขาใช้มาเป็น100 ปีแล้วในการที่จะช่วยกรองน้ำสกปรกให้เป็นน้ำสะอาดโครงการประปาชนบทที่อยู่นอกเมืองเนี่ยจะมีใช้อยู่หลายแห่งวิธีพื้นฐานเหล่านี้ใช้งบประมาณเพียงไม่กี่พันบาทก็เก็บน้ำได้เป็นหมื่นลิตรผลลัพธ์ที่เห็นนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้นความจริงแล้วการเก็บน้ำลงสู่ใต้ดินตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นมีคุณค่ากว่าเพียงการประหยัดค่าน้ำประปาหรือการแก้ปัญหาน้ำท่วมขังเท่านั้นแต่หมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั่นคือการคืนความชุ่มชื้นให้กับดินกรุงเทพทำให้ดินกลับเป็นดินอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีผลต่อเนื่องไปอีกหลายเรื่องราว
ดินที่อุ้มน้ำเนี่ยมันจะมีแรงยึดตัวมากกว่าดินที่ไม่มีน้ำแล้วก็ที่กรุงเทพแผ่นดินทรุดทุกวันนี้ก็เพราะเราดูดน้ำบาดาลมันทรุดลงไปหมดดินก็เลยทรุดถ้าเผื่อว่าน้ำบาดาลมีอยู่เต็มดินก็ไม่ทรุดแล้วผมเชื่อว่าน้ำใต้ดินเนี่ยมีส่วนที่ผลักดันไม่ให้น้ำเค็มเนี่ยไหลซึมเข้ามาในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลอย่างกรุงเทพแล้วจังหวัดอื่นๆด้วยก็เหมือนกันนะฮะเหตุที่ว่าน้ำทะเลมันไม่ซึมเข้ามาในดินดินไม่กลายเป็นดินเค็มๆไปเนี่ยผมว่าเป็นเพราะว่าน้ำจืดช่วยดันไว้ หากมองกันโดยวิธีของคนที่คิดแต่เรื่องเฉพาะหน้าก็อาจมองไม่ออกว่าความพยายามกักเก็บน้ำฝนลงสู่ดินแทนที่จะให้น้ำใสสะอาดเหล่านี้ไหลรวมไปกับน้ำเสียเพื่อลงสู่ท่อระบายน้ำกทมนั้นสำคัญอย่างไรยิ่งไปกว่านั้นอาจเห็นเป็นเรื่องตลกที่ใครคนหนึ่งพยายามกักเก็บเอาน้ำส่วนเกินนี้ไว้แต่ความเป็นจริงคนผู้นั้นกลับกำลังเป็นผู้หนึ่งที่พยายามปรับคืนสมดุลให้กับธรรมชาติหากมองเฉพาะเรื่องใกล้ตัวอย่างน้อยเรื่องราวภายในบ้านหลังนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการจัดการน้ำอย่างง่ายที่ให้ผลตอบสนองหลายทางทั้งยังใช้เงินเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการถมที่สร้างบ้านให้สูงเพื่อหนีน้ำท่วมซึ่งไม่มีใครรู้ว่าสูงเท่าไหร่ถึงจะทำให้คนกรุงเทพสบายใจได้จริงๆน่าคิดนะครับท่านผู้ชมครับถ้าบ้านในกรุงเทพมหานครช่วยกันทำลักษณะนี้นอกจากเราจะป้องกันน้ำท่วมแล้วเรื่องน้ำดีน้ำประปาเรายังใช้กันอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับการบินไทยตระหนักถึงคุณค่าแห่งการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขมหาชน